เสียงสื่อธรรมวันนี้เสนอเรื่องพูดดีเข้าใจง่ายพูดร้ายเข้าใจยากโดยหลวงพ่อชาสุภัทโทคนที่ฉลาดแล้วสอนไม่มากหรอกถ้าคนไม่ฉลาดสอนมากแค่ไหนก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแต่มันเกี่ยวกับคนสอนด้วยนะโดยมากคนเราเวลาไม่สบายใจจึงสอนอย่างเราจะสอนลูกเราโกรธแล้วจึงสอนมันก็ด่ากันเท่านั้นแหละไม่ยอมสอนกันดีๆหรอกก็คนใจไม่ดีไปสอนกันทำไมอาตมาว่าอย่าไปสอนในเวลานั้นให้ใจมันสบายก่อนมันจะผิดอย่างไรก็เอาไว้ก่อนให้มันใจดีๆซะก่อนนิโยมจำไว้นะอาตมาสังเกตโยมสอนลูกแต่เวลาโมโหเท่านั้นแหละมันก็เจ็บใจละสิเอาของไม่ดีให้เขาจะเอาทำไมตัวเราก็เป็นทุกข์ลูกเราก็เป็นทุกข์นี่มันเป็นอย่างนี้คนเรามันชอบดีๆทั้งนั้นแหละแต่ความดีเราไม่พอให้ความดีมันไม่เป็นเวลาไม่รู้จักบทบาทไม่รู้จักการเวลามันก็เป็นไปไม่ได้อันนี้ก็เหมือนกันฉันนั้นอาหารที่มันอร่อยเราต้องทานทางปากมันจะเกิดประโยชน์ลองเอาเข้าทางหูสิมันจะเกิดประโยชน์ไหมอาหารอร่อยจะมีประโยชน์ไหมคนเรามันมีประตูเหมือนกันล่ะต้องเข้าหาประตูทุกคนก็เป็นอย่างนั้นขอให้โลกนี้จงมีแต่ความดีงามขอให้สิ่งชั่วร้ายเลวทรามทั้งหลายจงหมดไปด้วยอานุภาพของพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ